มือใหม่ฟังทางนี้จะเริ่มต้นเลือกไวน์ยังไงไม่ให้หลงทางผมมีเคล็ดลับมาฝากเดี๋ยวเคล็ดนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจากชัวร์เซล่าไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์สายแอบดูระหว่างทำงานอย่าลืมเปิดซับไปกด CC ด้านล่างนะครับย้อนกลับไปนะครับเมื่อสมัยที่ผมยังอยู่ประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็เริ่มต้นดื่มไวน์นะครับตอนนั้นสารภาพเลยว่าความรู้เรื่องไวน์เนี่ยก็คือศูนย์เลยนะครับแล้วก็จริงๆคือเมื่อก่อนคือดื่มวิสกี้นะครับแล้วก็ดื่มเบียร์เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็พอจะมาเริ่มดื่มไวน์เนี่ยก็คือเรียกว่าไม่รู้เลยว่าจะเลือกยังไงนะครับแล้วก็มีปัญหามากๆเพราะว่าหลายขวดนะครับที่เราไปเลือกซื้อมานะครับก็คือเป็นไวน์ที่แบบเราไม่ถูกปากเลยแล้วก็เรียกว่าเลือกผิดมาเยอะมากนะครับทีนี้เคล็ดลับมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ไม่อยากจะหลงทางเหมือนผมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังเริ่มต้นเลยนะครับถ้าผมแนะนำเลยก็คือเราจะต้องเริ่มต้นกันที่พันธุ์องุ่นก่อนนะครับเพราะพันธุ์องุ่นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เรียกว่าเบสิกสุดแล้วก็เราสามารถศึกษาหาข้อมูลได้ง่ายที่สุดนะครับก็คือเราอาจจะต้องเริ่มทำความรู้จักนะครับว่าพันธุ์องุ่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์แดงก็ตามนะครับหรือว่าไวน์ขาวก็ตามนะครับหรือว่าสปาร์คลิ่งก็ตามนะครับว่าพันธุ์องุ่นหลักๆเนี่ยมันจะมีพันธุ์อะไรบ้างเป็นต้นว่าหลายท่านนะครับที่เพิ่งเริ่มดื่มนะครับก็จะคุ้นหูกับพันธุ์อย่างคาเบเน่ซาวิยองนะครับแล้วก็จะรู้ว่าองุ่นคาเบเน่ซาวิยองเนี่ยเป็นองุ่นที่ออกมาฟูลบอดี้นะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่หอมเป็นกลิ่นของครีมจากคัสซีสนะครับผลไม้เปลือกดำนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของโอ๊กเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคาราเมลคอฟฟี่หรือว่าช็อกโกแลตหรือว่าวานิลาก็ตามนะครับพอเราเริ่มศึกษาอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะชอบไหมกับองุ่นคาเบเน่ซาวิยองนะครับหรือว่าเราอยากดื่มอะไรที่มันเบากว่านี้ไลท์บอดี้กว่านี้ refreshing กว่านี้นะครับพอเราอ่านไปเรื่อยๆเราอาจจะไปเจอว่าองุ่นพิโนนัวนะครับเป็นองุ่นที่แทนนินน้อยนะครับแล้วก็เป็นองุ่นที่กลิ่นออกหอมนะครับออกเอิร์ธตี้นะครับแล้วก็ไวน์เบาๆสดชื่นนะครับเราก็แทนที่เราจะไปเริ่มจากคาเบเน่ซาวิยองเราก็จะอาจจะมาเริ่มจากพิโนนัวแทนก็ได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นอะไรที่เรียกว่าอย่างน้อยจุดเริ่มต้นเราก็จะมีไอเดียนิดนึงว่าไวน์ที่เราเลือกซื้อเนี่ยรสชาติมันจะออกมาประมาณไหนนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างถ้าใครที่เป็นสายไวน์ขาวนะครับถ้าชอบไวน์ที่ออก refreshing สดชื่นหน่อยๆนะครับเราก็อาจจะเริ่มต้นจากRiesling ก็ได้นะครับซึ่ง Riesling เป็นองุ่นที่ค่อนข้าง refreshing นะครับหรือว่าถ้าใครที่ชอบ full body นะครับ oaky creamy buttery หน่อยๆนะครับเขาก็อาจจะเริ่มเลือกไวน์ที่ทำจากองุ่นชาโรเน่เป็นหลักทีนี้นะครับพอเราเริ่มต้นจากพันธุ์องุ่นแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็มีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าองุ่นนะครับพันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเบเน่เมอร์โลริสลิงชาโรเน่นะครับหรือซาวิยองบลองก็ตามนะครับถ้ามันปลูกอยู่กันคนละประเทศนะครับรสชาติเนี่ยมันก็จะต่างกันเลยนะครับอย่างผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นซาวิยองบลองนะครับที่มาจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับกับซาวิยองบลองที่ปลูกจากเขตที่เป็นต้นตำรับในฝรั่งเศสอย่างซองแซหรือปุยเย่ฟูเม่นะครับก็คือรสชาติเนี่ยเรียกว่าคือต่างกันมากๆไม่ว่าจะเป็นกลิ่นก็ดีนะครับหรือว่าเป็นบอดี้ก็ดีหรือว่ารสชาติที่มันอยู่ในปากเราก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเริ่มต้นด้วยพันธุ์องุ่นไปแล้วนะครับคนที่แอดวานซ์มากขึ้นเริ่มแยกแยะรสชาติแยกแยะกลิ่นได้มากขึ้นนะครับผมแนะนำเลยว่าสเต็ป2นะครับสเต็ปต่อไปก็คือเราควรจะไปเริ่มต้นที่ประเทศนะครับแล้วก็ค่อยเจาะลึกไปที่เขตแต่ละเขตของประเทศนั้นๆเป็นต้นยกตัวอย่างพันธุ์องุ่นที่เป็นที่นิยมเลยนะครับสมมุติว่าเราเริ่มต้นนะครับเราเริ่มต้นดื่มชีราสนะครับซึ่งชีราสในเมืองไทยเนี่ยก็ส่วนใหญ่ในตลาดก็จะมีเป็นออสเตรเลียค่อนข้างเยอะนะครับเราก็อาจจะเริ่มต้นจากตรงนั้นใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไวน์มันออกฟูลบอดี้นะครับมันมีความแจมมี่มันมีความแบบหนักเข้มนะครับแล้วเราก็ลองไปเรื่อยๆนะครับเราก็แบบเฮ้ยอ่านไปอ่านมาปุ๊บปรากฏว่าจริงๆแล้วองุ่นชีราสนะครับมันมีต้นกำเนิดเนี่ยไม่ได้ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับแต่ว่าต้นกำเนิดมันอยู่ในแคว้นโรนของประเทศฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มแอดวานซ์มากขึ้นเริ่มรู้เรื่องมากขึ้นนะครับเราก็อาจจะไปเจาะลงนะครับที่ว่าไหนๆเราจะเริ่มศึกษาเราชอบองุ่นชีราสแล้วเราก็ไปลองหาซื้อ
ต้นฉบับเลยก็คือเป็นอะไรที่เป็นออริจินอลของชีราสเลยซึ่งประเทศฝรั่งเศสเนี่ยจริงๆเขาจะเรียกองุ่นพันธุ์นี้ว่าซีรานะครับและต้นกำเนิดอย่างที่ผมบอกก็คือจะกำเนิดที่แคว้นโรนเหนือนะครับก็คือเป็นครั้งแรกนะครับแล้วปรากฏว่าซีรานะครับหรือชีราสครับที่ดังนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะครับตอนนี้ก็คือมาจากนอร์ทเทิร์นโรนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเขตดังๆอย่างโคดโรตีก็ตามนะครับหรือว่าเขตอย่างคอนาสนะครับซึ่งทำซีราที่ออกมา powerful นะครับหรือว่าจะเป็นจากซังโจเซฟนะครับที่ค่อนข้าง value for money นะครับหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไวน์ระดับเริ่มต้นนะครับของโรนเหนือที่มีเลเบลว่าโคตูโรนเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่เรียกว่ามันจะเริ่มเขาเรียกเริ่มเจาะลึกมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเราก็จะได้เรียนรู้เลยว่าไอ้องุ่นชีราสที่เราชอบตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยพอไปกินตัวออริจินัลแล้วนะครับรสชาติเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับชีราสของออสเตรเลียเลยแม้แต่นิดเดียวแอซิดกับสวยกว่า refreshing กว่านะครับแล้วก็ไวน์ออกซอฟต์กว่าดื่มง่ายกว่าเป็นต้นนะครับซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราอาจจะชอบแบบเดิมแบบโลกใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะชอบแบบโลกเก่าก็ได้แต่มันก็จะทำให้เขาเรียกว่าเราก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นในองุ่นพันธุ์นั้นๆนะครับรสชาติของไวน์เนี่ยจริงๆแล้วคือถ้าใครศึกษาไปลึกๆแล้วจริงๆคือมันมีความหลากหลายมากๆนะครับหรือว่าผมยกตัวอย่างที่2นะครับเป็นต้นว่าสมมติว่าเราเป็นสายไวน์ขาวนะเราลองริซซิ่งแล้วเราชอบมากๆครับเป็นต้นเนาะเราอาจจะเคยได้ลองแบบริซซิ่งจากนิวซีแลนด์จากSouth App เป็นต้นนะครับเราก็ศึกษาไปเนาะลองอ่านดูว่าริซซิ่งเนี่ยจริงๆสมมติว่าถ้าเราจะดื่มเนี่ยมันควรจะต้องดื่มจากเขตไหนบ้างซึ่งผมรับรองได้เลยว่าจะต้องเจอแน่นอนว่าริซซิ่งที่ดีๆเนี่ยมันจะต้องมาจากประเทศเยอรมันเป็นต้นนะครับซึ่งเยอรมันเนี่ยจริงๆก็คือเป็นต้นตำรับของริซซิ่งนะครับแล้วก็ริซซิ่งดีๆแพงๆที่หายากๆเนี่ยก็คือจะมาจากประเทศเยอรมันเป็นส่วนมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอาจจะเริ่มต้นที่เยอรมันก่อนใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราก็อาจจะลองศึกษาต่อไปว่าเยอรมันเนี่ยจริงๆแล้วเขามีแบบเขตปลูกไวน์ที่ดังเรื่องริสลิงเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเป็นต้นว่าถ้าเป็นโมเซลนะครับก็จะเป็นริสลิงที่แบบว่าหอมเบาแล้วก็จะมีติดหวานได้เป็นต้นนะครับหรือว่าจะเป็นริสลิงจากไรน์เกานะครับหรือนาเฮอร์นะครับหรือว่าจะเป็นไรน์เฮสเซนนะครับซึ่งเป็นเขตที่กำลังมาแรงตอนนี้นะครับมีไวน์เมกเกอร์ระดับตำนานอย่างเคลเลอร์นะครับซึ่งริสซิ่งไรน์เฮสเซนเนี่ยจริงๆก็คือสไตล์ต่างกับโมเซลมากๆเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นริสซิ่งที่ dry แล้วก็ออกคอมเพล็กซ์แล้วก็ powerful กว่าทางโมเซลเป็นต้นนะครับทีนี้พออย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเริ่มเข้าใจองุ่นเข้าใจริสซิ่งมากขึ้นแล้วนะครับก็คือมีเปรียบเทียบว่าเป็น New World นะครับเป็น Riesling Original อย่างเยอรมันเลยแล้วเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆเราชอบ Riesling จริงหรือเปล่าหรือจริงๆเราชอบ Riesling เฉพาะที่มาจากประเทศนั้นหรือว่าเขตนี้เท่านั้นเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นสเต็ปที่2นะครับทีนี้นะครับมันจะมีปัญหาที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือถึงแม้ว่าเราจะศึกษาลึกลงไปถึงเขตแล้วนะครับเป็นต้นว่าสมมติว่าเรารู้ว่าเราชอบไวน์ปาโรโรนะครับซึ่งทำจากองุ่นเนปิโอโลเนี่ยนะเป็น King of Wine ของอิตาลีเนี่ยแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วในปาโรโรเนี่ยนะครับมันก็จะมีโปรดิวเซอร์หลากหลายมากแล้วโปรดิวเซอร์แต่ละคนเนี่ยก็คือจริงๆถึงแม้เขาจะทำไวน์จากองุ่นพันธุ์เดียวกันนะครับดินนะครับแล้วก็อากาศเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าด้วยกรรมวิธีด้วยเทคนิคนะครับด้วยเคล็ดลับของแต่ละไวน์รี่เนี่ยเรียกว่าแต่ละคนก็คือจะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเราชอบไวน์สไตล์แบบไหนอันนี้นะครับผมขอแนะนำเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ที่เริ่มจะแอดวานซ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไวน์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนเป็นหลักนะครับไม่ว่าไวน์เมกเกอร์ก็ดีเขาจะมีสไตล์ที่เขาชอบนะครับหรือว่าจะเป็นซอมเมลิเยก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นร้านไวน์ก็ตามเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำเลยว่าสเต็ปต่อไปถ้าเราจะแอดวานซ์มากขึ้นเนี่ยเราต้องพยายามมีซอสนะครับที่เราสามารถที่จะหาข้อมูลได้เป็นต้นว่าถ้าสมมติว่าแถวบ้านเรานะครับเรามีร้านไวน์อยู่ร้านหนึ่งแล้วเราไปซื้อแล้วเราบอกว่าไวน์ร้านเนี้ยเราซื้อแล้วเรารู้สึกว่าเราถูกปากเราจังเลยอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อกับเขาใช่ไหมแล้วเราก็คุยกับเจ้าของร้านคุยกับพนักงานที่ร้านแล้วเราก็เริ่มที่จะแบบสนิทกับเขาใช่ไหมทีเนี้ยคนที่นำไวน์เข้ามานะครับ
เขาก็คือจะเป็นคนที่เคยคุยกับไวน์เมเกอร์บ้างเคยศึกษาไวน์ที่เขานำเข้ามาบ้างเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเขาเรียกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะมาเล่าให้เราฟังได้ว่าไอ้ไร่เนี้ยนะคือบาโรโรนะครับมันคนนี้เขาเป็นแบบสไตล์ tradition นะไวน์ออกมามันจะแบบว่าต้องเก็บนานๆเลย5 ปี 10 ปีถึงจะเริ่มดื่มได้นะครับแต่ว่าพอพร้อมปุ๊บเนี่ยคือไวน์มันก็จะแบบสุดยอดนะครับบาลานซ์แล้วก็กลิ่นหอมมากๆหรือว่าบาโรโรอีกเจ้าหนึ่งนะครับมันเป็นบาโรโรที่ทำออกสไตล์แบบโมเดิร์นนิดนึงใช่ไหมครับก็คือจะมีความแบบว่าดื่มได้เร็วนิดนึงแต่ว่ารสชาติมันก็จะแบบว่าไม่ได้คลาสสิกเหมือนกับบาโรโรที่เป็นคลาสสิกสไตล์มากนักนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้พวกนี้ก็คือเวลาเราไปเจอร้านไวน์ที่เราชอบเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะแนะนำเราให้ได้และสมมุติว่าถ้าเขามีไร่ใหม่ๆขึ้นมาหรือว่าไร่ที่เรายังไม่เคยชิมขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะสามารถแนะนำให้เราได้ว่าอันเนี้ยนะคุณน่าจะชอบนะหรือว่าลองตัวนี้ไหมไม่เหมือนกับที่เคยลองมาแต่ว่าอาจจะชอบก็ได้นะครับเรื่องของไวน์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนเป็นอย่างมากนะครับแล้วเราก็จะเหมือนกับว่าเราก็จะได้รู้ลึกลงไปอีกว่าสตอรี่ของแต่ละไวน์นารีเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับหรือว่าอีกทีหนึ่งนะครับก็เหมือนกับคลิปที่เราพาไปทัวร์ซาวัวนะครับก็คือถ้ามีโอกาสนะครับเราก็อาจจะไปเขาเรียกว่าไปเยี่ยมชมไร่ไวน์ก็ได้แล้วก็ไปพูดคุยกับไวน์เมกเกอร์แต่ละคนว่าเขามีเคล็ดลับยังไงนะไวน์สไตล์เขากลิ่นที่มักจะได้เป็นยังไงรสชาติต้องเก็บกี่ปีอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะรู้เรื่องไวน์นะครับหรือว่าซึมซับรสชาติของไวน์ได้ลึกซึ้งมากขึ้นและอันนี้นะครับก็คือเป็นเคล็ดลับสำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดดื่มไวน์นะครับก็ทบทวนอีกรอบก็คือเราเริ่มต้นกันคือเราศึกษาที่พันธุ์องุ่นก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยๆลองชิมไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราเริ่มคุ้นชินกับพันธุ์องุ่นนะครับเราก็ค่อยๆเจาะลึกนะครับเป็นประเทศไปนะครับจากประเทศก็คือเป็นเขตนะครับแล้วก็เล็กย่อยลงไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็คือสุดท้ายนะครับก็คือเราพยายามเจาะลงไปเป็นโปรดิวเซอร์ทำให้เราสามารถที่จะเลือกดื่มไวน์ได้อย่างเป็นทิศเป็นทางนะครับไม่หลงทางแล้วก็สามารถที่จะ enjoy ไวน์ได้ลึกซึ้งทิ้งท้ายนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมมีเคล็ดลับนะครับหรือว่าข้อควรระวังมาฝากนะครับ3ข้อแรกนะครับสำหรับเมืองไทยเลยนะครับก็คือพยายามหลีกเลี่ยงนะครับไวน์ที่เขียนว่าฟรุตไวน์นะครับตรงนี้ก็คือจริงๆมันเป็นไวน์ที่มีส่วนผสมของน้ำผลไม้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไวน์ที่คุณภาพไม่ได้ดีมากนะครับและรสชาติก็คือเรียกว่าสำหรับผมก็คือยังเป็นอะไรที่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่สำหรับคนที่จะเริ่มดื่มไวน์นะครับเคล็ดลับที่2นะครับก็คืออย่าเลือกไวน์ที่ราคาถูกจนเกินไปไวน์เนี่ยมันจะบอกว่าไงคุณภาพกับราคาเนี่ยยังไงมันก็ค่อนข้างสัมพันธ์กันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะศึกษาเรื่องไวน์อยากจะรู้จริงๆว่าไวน์เนี่ยทำไมมันถึงเป็นที่นิยมแล้วทำไมราคามันถึงแพงแล้วคนถึงแบบว่าหลงไหลกันนักนะครับก็คือควรจะเลือกไวน์ที่แบบคุณภาพดีนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเริ่มต้นปุ๊บก็คือไปเลือกขวดถูกสุดเลยปุ๊บก็มันอาจจะได้ประสบการณ์ที่ไม่ได้ดีนักนะครับและที่สำคัญก็คืออย่าเลือกไวน์ที่ราคาเพราะว่าไวน์แพงนะครับไม่ใช่แปลว่าเป็นไวน์ดีเคล็ดลับข้อสุดท้ายของผมนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คืออย่าติดแบรนด์นะครับก็คือหลายท่านเนี่ยที่มาปรึกษาผมก็คือเขาก็จะบอกว่ามีไวน์ยี่ห้อนี้ไหมมีไวน์ยี่ห้อนั้นไหมแล้วก็หลายท่านก็คือไม่ค่อยที่จะเปิดใจที่จะยอมลองอะไรใหม่ๆที่เขาไม่รู้จักมาก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ผมขอบอกเลยว่าจริงๆมันก็เซฟดีนะแต่ว่าคุณอาจจะพลาดไวน์หลายๆขวดที่คุณอาจจะชอบมากกว่าได้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ